เราจะรู้ได้ยังไงว่าตลาดนี้โตหรือเป็นแค่กระแสชั่วคราวสิ่งสำคัญของเรื่องนี้นะครับก็คือความต่อเนื่องแล้วก็แนวโน้มหลังจากนี้นะครับความต่อเนื่องก็คือว่าถ้าเรากลับไปดู Data จริงๆแล้วเนี่ยเราอาจจะต้องเข้าไปดูครับว่า Data ตรงนั้นเนี่ยมันเป็นการพุ่งขึ้นชั่วคราวหรือเปล่านะครับหรือว่า Data ตรงนั้นเนี่ยมันมีความพุ่งขึ้นที่มันต่อเนื่องกันมาเรื่อยๆนะครับซึ่งสิ่งที่เราต้องการเนี่ยก็คือถ้าเราอยากจะหาสิ่งที่มันเข้ามาจริงๆแล้วเนี่ยอาจจะต้องดูแนวโน้มที่มันขึ้นเรื่อยๆนะครับไม่ใช่แค่ชั่วคราวอย่างเช่นถ้าเราทำการขายสินค้าใน TikTok เนี่ยนะครับปัจจุบันเราดู Data ได้เลยนะครับว่าอะไรเป็นที่ต้องการของผู้บริโภคนะครับอะไรมียอดขายที่มีแนวโน้มจะต่อขึ้นเรื่อยๆนะครับโดยเราสามารถเพิ่ม time frame ได้ใน7วัน14วันเดือนนึง6เดือนเนี่ยนะครับถ้าอะไรมันมีแนวโน้มที่พุ่งสูงขึ้น by range of time ที่มันสูงขึ้นเนี่ยนะครับสิ่งนั้นก็มีแนวโน้มว่าพฤติกรรมของผู้บริโภคจะตอบรับมากขึ้นนะครับแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่เราจะใช้ดูก็คือพฤติกรรมของผู้บริโภคในกลุ่มนั้นเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงที่จะตอบรับสินค้านั้นอย่างต่อเนื่องไหมนะครับถ้าพฤติกรรมของผู้บริโภคเปลี่ยนไปแล้วเนี่ยก็อาจจะเป็นตัวชี้วัดหนึ่งเหมือนกันนะครับว่าสินค้านั้นเนี่ยเริ่มปรับเปลี่ยนเข้ากับพฤติกรรมของผู้คนได้แล้วเหมือนกันครับ